วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป้ไม่ได้มีสูตรขนมคลีนมาฝากกันนะคะแต่เป้มีสาระดีๆมาฝากกันแทนค่ะวันนี้เป้อยากจะมาพูดถึงแป้งแอลมอนด์นะคะเพราะว่าในช่องของเป้เนี่ยมีการใช้แป้งแอลมอนด์ในการทำขนมค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแป้งแอลมอนด์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป้ก็เลยอยากทำคลิปมาแชร์นะคะเกี่ยวกับข้อมูลสาระดีๆแล้วก็ประโยชน์ของแป้งแอลมอนด์ว่าดีต่อสุขภาพของเราอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะในปัจจุบันสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทั้งหลายนะคะแล้วก็กำลังมองหาทางเลือกของอาหารเพื่อสุขภาพนะคะโดยเฉพาะอาหารจำพวกแป้งนะคะเพราะฉะนั้นแป้งอัลมอนด์เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็ยังมีประโยชน์ที่โดดเด่นในเรื่องของสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าแป้งแอลมอนด์เนี่ยคืออะไรนะคะแป้งแอลมอนด์เนี่ยคือแป้งที่ได้มาจากการบดเมล็ดแอลมอนด์ให้เป็นผงค่ะโดยมีขั้นตอนคือการนำเมล็ดแอลมอนด์ไปลวกในน้ำร้อนเพื่อแกะเปลือกภายนอกออกจากนั้นจึงนำเมล็ดไปบดและร่อนนะคะเพื่อให้ได้แป้งแอลมอนด์ที่มีความละเอียดมีลักษณะคล้ายกับแป้งสาลีสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารเมนูต่างๆได้นะคะอย่างเช่นเส้นพาสต้าขนมปังเค้กคุกกี้หรือขนมอบต่างๆนะคะแทนที่เราจะใช้แป้งสาลีเนี่ยเราก็จะมาใช้แป้งแอลมอนด์แทนนะคะแป้งแอลมอนด์เนี่ยก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารที่ปราศจากกลูเตนนะคะกลูเตนก็คือไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะที่สามารถพบได้ในเมล็ดธัญพืชเช่นข้าวสาลีข้าวบาเล่และยังเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตอีกด้วยนะคะนอกจากนี้แป้งอัลมอนด์เนี่ยยังอุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินแล้วก็แร่ธาตุอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าคุณค่าทางโภชนาการของแป้งอัลมอนด์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะในแป้งอัลมอนด์1ออนซ์จะมีคุณค่าทางโภชนาการดังต่อไปนี้ค่ะพลังงาน163กิโลแคลอรี่ไขมัน14กรัมโปรตีน6กรัมคาร์โบไฮเดรต6กรัมใยอาหาร3กรัมวิตามินอ e ี35%ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันแมงกานีส31%ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันแมกนีเซียม19%ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันนอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆเช่นทองแดงฟอสฟอรัสธาตุเหล็กวิตามิน B2 วิตามิน B9 และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าประโยชน์เพื่อสุขภาพของแป้งอัลมอนด์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะข้อแรกเลยก็คือดีต่อสุขภาพหัวใจค่ะมีงานวิจัยที่พบว่าการรับประทานแป้งอัลมอนด์วันละ50กรัมอาจสามารถช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลในเลือดได้เทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับประทานแป้งอัลมอนด์เนื่องจากในแป้งอัลมอนด์นั้นอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวซึ่งสามารถช่วยในการลดระดับของคอเลสเตอรอลในเลือดทำให้สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดต่างๆเช่นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงเป็นต้นนะคะข้อต่อมานะคะก็คือดีต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือดแป้งแอลมอนด์เนี่ยจะมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่น้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแป้งสาลีหรือแป้งชนิดอื่นๆนะคะที่เราใช้ในการประกอบอาหารหรือทำขนมเนี่ยแต่จะมีใยอาหารและไขมันที่ดีสูงกว่าแป้งอื่นๆเช่นเดียวกันค่ะอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงอย่างแป้งสาลีนะคะเมื่อถูกย่อยและสลายไปก็จะกลายเป็นน้ำตาลและจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูงและลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเช่นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาและภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ค่ะแป้งอัลมอนด์เนี่ยก็เลยจะเป็นอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำหมายถึงอาหารที่จะถูกย่อยเป็นน้ำตาลในอัตราที่ช้ากว่านะคะและให้พลังงานอย่างสม่ำเสมอไม่ทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วอีกทั้งแมกนีเซียมที่มีอยู่ในแป้งอัลมอนด์เนี่ยยังมีสรรพคุณในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการหันมาเลือกรับประทานแป้งอัลมอนด์จึงช่วยให้ผู้ป่วยเหล่านี้สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นค่ะข้อดีต่อมาของแป้งอัลมอนด์นะคะก็คือปราศจากกลูเตนกลูเตนเนี่ยเป็นไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้ในแป้งสาลีก
กลูเตนน่ะจะมีส่วนช่วยในการทำให้แป้งมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและช่วยกักเก็บอากาศไว้ได้ดีขึ้นขณะที่นำขนมไปอบนะคะจึงเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมในการนำมาประกอบอาหารมากๆอย่างเช่นการทำขนมปังต่างๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะที่เรียกว่าโรคซีเลียกหรือโรคภูมิแพ้กลูเตนนั่นเองนะคะทำให้ไม่สามารถรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของกลูเตนได้เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้และอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะแป้งอัลมอนด์เนี่ยจึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลูเตนทำให้สามารถรับประทานอาหารประเภทขนมอบต่างๆได้อย่างปกติค่ะข้อดีต่อมานะคะก็คือดีต่อสุขภาพลำไส้แป้งอัลมอนด์เนี่ยอุดมไปด้วยใยอาหารค่ะพรีไบโอติกใยอาหารประเภทนี้จะไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารนะคะแต่จะกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียดีที่อยู่ในลำไส้ของเรานั่นเองค่ะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและลำไส้เนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันว่าแป้งอัลมอนด์เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะแป้งอัลมอนด์เนี่ยมีโปรตีนและไฟเบอร์ที่สูงนะคะในขณะเดียวกันมีไขมันแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตและคอเลสเตอรอลที่ต่ำค่ะสามารถปรับประยุกต์ได้เกือบทุกเมนูเลยนะคะทั้งคุกกี้มัฟฟินบราวนี่วอฟเฟิลขนมปังเค้กแพนเค้กนะคะและก็สามารถนำมาใช้กับเมนูของคาวก็ได้นะคะสำหรับการเพิ่มความข้นนะคะอาทิเช่นซุปหรือว่าสตูต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะและวิธีการใช้แป้งอัลมอนด์นะคะด้วยคุณลักษณะของแป้งเนี่ยที่ไม่มีกลูเตนจึงดูดซับน้ำและของเหลวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถใช้ทดแทนแป้งสาลีหรือแป้งชนิดอื่นๆในอัตราส่วน1:1ได้ในทุกเมนูนะคะโดยอัตราส่วนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละเมนูนะคะจึงควรจะทดลองปรับใช้โดยเริ่มในอัตราส่วนตั้งแต่ 25% ก่อนนะคะแล้วค่อยๆปรับเพิ่มตามความชอบและความเหมาะสมกับเมนูแต่ละชนิดที่เราจะลองทำดูนะคะทีนี้เรามาดูข้อควรระวังในการบริโภคแป้งอัลมอนด์กันนะคะก็เห็นได้ว่าแป้งอัลมอนด์เนี่ยมีประโยชน์ดีๆหลายอย่างเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะรีบรับประทานเพียงแต่อาหารที่ใช้แป้งอัลมอนด์เป็นส่วนประกอบเพียงอย่างเดียวนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ระมัดระวังเกี่ยวกับปริมาณในการบริโภคก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ค่ะเพราะว่าในแป้งอัลมอนด์เนี่ยมีระดับของสารยับยั้งเอนไซม์ที่ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะการรับประทานแป้งอัลมอนด์ในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อยได้ค่ะและอาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยจึงควรรับประทานแต่พอดีค่ะและกินอาหารให้หลากหลายได้สารอาหารให้ครบถ้วนเพื่อสุขภาพที่ดีจะดีกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้แป้งอัลมอนด์ในการทำขนมคลีนหรือทำอาหารต่างๆเนี่ยก็ในวิดีโอเนี้ยก็หวังว่าจะตอบคำถามให้กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะรับประทานอะไรเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะก่อนที่เราจะรับประทานนะคะยังไงก็ตามนะคะวันนี้เป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปเรามาดูกันว่าเป้จะมีเมนูขนมคลีนอะไรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะคะวันนี้เป้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกเป้ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เป้ด้วยนะคะก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ